สวัสดีครับปะครับผมหนุ่มเหนือได้นะครับวันนี้เขามีเมนูครับแดงๆครับรูครับผมแล้วก็แกงออมกบครับแดงๆซะน้อยเนาะกินลาบกินซ่าแล้วก็แกงงุ่นนะครับร้านเจ๊แป้งนะครับตุ่มเสานะครับตีเด็ดครับกับข้าวนึ่งห้อนกับสตอด้วยครับสตอไตเนาะเนี่ยครับงามๆนะครับเดี๋ยวเรามากินแซ่บๆกันนะครับปะโตโตทโมสั่งโคมาถึงปึ้งขนาดเหมาะขนาดครับผมครับมากินแซ่บๆกันครับผม